ดีค่ะเซียงพรสวงค่ะรับบทเจนนี่ค่ะสวัสดีค่ะแฟรี่กิรนาค่ะรับบทแบมแบมค่ะสวัสดีค่ะปาปวรรณดารับบทเป็นเพิร์ทค่ะสวัสดีครับทีมสุธิมนต์รับบทเป็นบูมมิ่งครับสวัสดีครับท่านนายกมากรับบทเป็นทอยครับสวัสดีครับตวนพันวารับบทเป็นกะทิครับสวัสดีครับบูมสหรัฐครับรับบทเป็นนาวาครับสวัสดีครับไดมอนด์นรกรครับรับบทเป็นไบเบิลครับเป็นปีที่แบบรู้สึกว่าใช้ชีวิตคุ้มมากแบบเริ่มต้นแบบรับโปรเจกต์ทุกอย่างที่เข้ามาเลยค่ะแล้วก็เป็นงานตุนละครเอาไว้ออนแอร์ปีนี้ค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสรับการตลาดด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆในชีวิตก็ไม่รู้สึกว่าประสบความสำเร็จนะคะก็รู้สึกว่าแบบทำงานไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามีบทใหม่ท้าทายเข้ามาอย่างเจเน่อย่างเงี้ยก็คือแบบท้าทายมากๆ หนูเหรอคะก็เป็นปีที่เป็นปีที่ได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะเหมือนกันค่ะไม่ใช่แค่แบบว่าในการทำงานหนูรู้สึกว่าได้ไปแบบลองแบบไปปั้นแก้วทำกิจกรรมดำน้ำตีเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่า เพื่อนใหม่ๆ แล้วก็เจอเพื่อนให ใครได้ ม่ ลองทำกิจกรรมเลย ๆที่คุณภาพแล้วก็ได้ถ่ายเรื่องนี้ค่ะสารีนาที่อะไรเป็นแบบบทบาทใหม่ๆเหมือนกันเหมือนของพี่เซียแบบท้าทายมากๆไม่เคยได้รับบทแบบนี้มาก่อนเลยค่ะก็หนูรู้สึกว่าได้รู้จักตัวเองมากขึ้นมั้งคะในปีที่ผ่านมารู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นด้วย ก็รู้สึกว่าเป็นปีที่โตขึ้น เพราะว่าเหมือนแบบเรียกว่าไงก็ทำงานในวงการมากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจากละครเรื่องแรกเลยลาที่ได้ยักษ์ตอนนั้นก็คือหยุดไปประมาณเกือบปีค่ะแล้วก็ได้เล่นทายาทหมายเลขหนึ่งเหมือนพอเล่นทายาทหมายเลขหนึ่งมันก็เหมือนแบบปลดล็อกสกิลการแสดงเราอีกขั้นหนึ่งแล้วก็พอมาแคสเรื่องนี้สักทีนาก็เหมือนได้ยกระดับสกิลการแสดงเราอีกหนึ่งขั้นก็คือเปลี่ยนบทบาทจากที่แบบเป็นผู้หญิงแบบสาวหวานอะไรนี้ก็คือแบบเทิร์นเป็นแบบสาวห้าวเลยนะคะมันเหมือนได้อัพสกิลเพิ่มขึ้นหน่อยกันค่ะใช่เพราะว่ามันก็มีเรื่องอะไรหลายๆสิ่งที่ทำให้เราเหมือนได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นรวมกระทั่งในเรื่องนี้มันก็เหมือนได้แบบเหมือนได้โอกาสมากขึ้นได้เล่นกับพี่ๆนักแสดงท่านอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหผมว่า 2025 น่าจะเป็นโรลเลอร์โคสเตอร์เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นปีแรกที่ผมเพิ่งเข้าวงการเพราะว่าเข้ามาช่วงปลาย 24 มั้งครับแล้วก็ได้มาแบบโอเคลองทำงานในวงการจริงจังก็ปีที่แล้วครับก็ถือว่าก็ทั้งใหม่แล้วก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าเราต้องมาเป็นศิลปินด้วยแหละครับแล้วก็ได้ถ่ายเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกแล้วก็เล่นกับพี่ๆทุกคนด้วย ปีนี้ก็เป็นปีแรกฮะที่ได้เรียกว่าเข้ามาในวงการจริงๆแล้วกันเพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วยแล้วเป็นกองแรกด้วยที่ได้มาเจอกับทุกคนเปิดประสบการณ์ใหม่ของผมนะเพราะผมไม่เคยแสดงเลยก็สนุกมากแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับผมว่าผมโตขึ้นเยอะมากเลยนะอาจจะด้วยความรับผิดชอบด้วยอะไรด้วยปกติผมอยู่บ้านนอนเล่นใช้ชีวิตเป็นวันมาช่วงนี้ต้องตื่นเช้าก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่แล้วรู้สึกว่าโตขึ้นมากเลยครับ เฮ้ยแต่เขาเป็นคนมีความรับผิดชอบมากเลยนะคิวแรกๆคือเครียดคือแบบต้องตั้งใจเป็นตัวละครอยู่นานสุดเลยอะ ใช่วันแรกผมเครียดมากเลยกินข้าวไม่ลงเลย ก็ผมว่าเรียนจบแล้วน่าจะใหญ่สุดก็คือเพิ่งเรียนจบปีนี้ครับแล้วก็กลับมาทำงานเป็นตัวครับก็เปลี่ยนแปลงเยอะรู้สึกว่าโตขึ้นแล้วก็เด็กลงพร้อมๆกันใช่จะรู้สึกโตขึ้นในบางเรื่องเช่นการทำงานเนี่ยครับเราบุดพาร์ทที่เป็นนักเรียนแล้วตอนนี้มาทำเป็นอาชีพใช่ไหมครับแต่ว่ารู้สึกเด็กลงเพราะว่าอาจจะต้องทำงานที่บทตัวละครเนี่ยครับมีอายุน้อยรู้สึกว่ารู้สึกฟื้นคืนพลังที่อาจจะแบบหายไปแต่ก่อนก็จะเป็นแบบว่าเดินทางสายของนักร้องเป็นซะส่วนใหญ่มากกว่าครับซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยได้มาเขาเรียกว่าอะไรแบบลองในสายการแสดงมากขึ้นเหมือนเราได้ไปเจอสังคมใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาครับซึ่งก็คิดว่าน่าจะโตขึ้นนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในปีที่แล้วแล้วก็รวมถึงในช่วงปลายปีแล้วก็ได้มาเจอกันเมื่อปีที่แล้วก็ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ แบบหลากหลายสุด ๆ ก็มีทั้งละครเวทีมีทั้งเพลงมีทั้งการแสดงเรื่องนี้ครับแล้วก็หลายอย่างมาก ๆ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นแล้วเราก็ได้เจอแบบสังคมใหม่ ๆ อยู่ตลอดเวลาปกติเราจะทำงานคนเดียวกับทีมงานแล้วส่วนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วพอแบบเรามาเจอเพื่อนมันก็จะมีความแบบเก่ง ๆ บ้างแต่ว่าพออยู่ด้วยกันแล้วมันก็จะมีความแบบสนุกดีกับการที่เราได้อยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็น่าจะเรียนรู้ตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับจริงๆพวกเราก็เคยเห็นกันในช่องอยู่แล้วแต่ว่าก็คืออย่าง
ปาบอกก็เคยร่วมงานกับพี่ตะวันมาแล้วละครเวทีก็เคยเจอพี่บูมเจอเดมอนเจอพี่เชียงเจอแฟรี่เจอทีมเห็นพี่ทัดมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่เคยได้ร่วมงานกันจริงจังเลยค่ะ ใช่ นี่ก็เป็นครั้งแรก เคยแบบผ่านๆกันอะไรอย่างเงี้ย จะรู้ว่าแต่ละคนชื่ออะไรแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงลึกใน relationship ขนาดนั้นนะ ลงลึก อาจจะไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ขนาดนั้นแต่พอมันมาเรื่องเนี้ยก็ทำให้เราแบบเจอกัน ดีมากขึ้น มีปฏิสัม ไม่ พัน เพ ธ์ ราะ มาก เรื่อง ขึ้น นี้ด้วยความที่เราเล่นเป็นเพื่อนกันด้วย ใช่ ก็เลยแบบ ใช่ใช่ คุยอะไรกันง่ายขึ้น แล้วก็เลยสนิทกันทั้งแบบโอเคในจอเราก็ต้องสนิทกันอยู่แล้วนอกจอเราก็เหมือนพอในจอเราต้องสนิทกันอะนอกจอเราก็เลยสนิทกันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาพักกองเราก็จะแบบเล่นบอร์ดเกมกันมีแบบบางคนแบบเอากีตาร์มาเล่นบ้างหรืออะไรอย่างงี้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ตอนแรกเป็นเดอะไฮสคูลก่อนแล้วเป็นเดอะสคูลแล้วค่อยเป็นศักดินาวิทยาลัย ตรงที่สุดแล้วแหละ เนาะ ศักดินาอะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่ที่แรกอ่ะ มันทำให้เห็นถึงได้ว่าไงพอพูดถึงศักดินามันถึงแบบศักดิ์ศรีชนชั้น ความแตกต่างกันความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ผมคิดถึงแบบที่แรกคำว่าศักดินา ผมเข้าใจว่าแบบมันจะแบบ period หน่อยๆ แบบนุ่งแบบจงกระเบนแล้ว หรือแบบว่าเป็นโรงเรียนที่แบบสอนฟันดาบ อะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับยุคนั้นนะอ๋อแต่พอมาอ่านเรื่องจริงๆแล้วก็มันเป็นอีกแบบนึงมันเกี่ยวกับชนชั้นอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกผมไม่ค่อยรู้ว่าศักดินาแปลว่าอะไร เป็นไงล่ะน้องผม ผมรู้แต่คำว่าชนชั้น ผมรู้คำว่าศักดินา ผมรู้แต่คำว่า the school แต่พอรู้ก็โอเคครับก็ได้ตามชื่อเรื่องครับตามเนื้อเรื่องว่ามันคือการแบ่งชนชั้นอะไรครับซึ่งก็เท่ดีครับเท่กว่าชื่อ ตอนรับบทเป็นเพิร์ดค่ะ คือเพิร์ดจะว่าเหมือนก็เหมือนปาจะว่าต่างก็ต่าง คือปาจะเป็นผู้หญิง ถ้าสมมติเป็นปาจะเป็นผู้หญิงที่แบบไม่ได้เรียบร้อยแต่ชอบอะไรหวานๆแต่เพิร์ดจะเป็นผู้หญิงห้าวจะเป็นฟิลทอมบอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ด้วยความที่เหมือนเพิร์ดจะมีความแบบเป็นผู้ใหญ่จะมีความเป็นพี่จะชอบเทคแคร์ดูแลคนอื่นแล้วก็ด้วยความที่เพิร์ดเป็นเด็กทุน เวลาที่เขาได้มาอยู่ที่โรงเรียนสยามกาญจนาเขาก็จะเรียกว่าไงมีคือเขาก็จะรู้ว่าโอเคเขาควรจะอยู่ในที่ตรงไหนเขาควรจะทำตัวยังไงปฏิบัติตัวยังไงกับสถานที่นั้น แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนมาล้ำเส้น หรือเข้ามาอยู่ในแบบเกินขอบเขตที่แบบเรียกว่าไงมาล้ำเส้นอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่โอเคเขาก็จะเหมือน take action อะไรบางอย่างมันก็ท้าทายอีกแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะเพราะว่าพอเรื่องนี้แบบตัดผมสั้นด้วยแบบเปลี่ยนลุคประมาณหนึ่งเลยถ้าเทียบกับทายาทหมายเลขหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็จะได้เห็นปาอีกเวนึงเลยใช่ค่ะ จริงๆรับบทเจนเนตค่ะในเรื่องก็คือจะเป็นเพื่อนกับเปาแล้วก็กันทีมีตะวันแล้วก็บูมนาวาเป็นเพื่อนที่แบบอยู่ในระแวกเดียวกัน คือตอนแรกเขาก็จะเป็นคนสดใสเป็นเด็กตั้งใจเรียนแบบอยากมีอนาคตที่ดีเพื่อพ่ออะไรเงี้ยค่ะจนกระทั่งแบบตอนหนึ่งพอหลังจากพ่อเขาเสียเขาก็จะเปลี่ยนไป มันก็จะอยู่ในโจทย์ของหนูก็คือเมื่อพ่อคุณถูกฆ่าและแฟนคุณเป็นคนสารภาพว่าฆ่าพ่อคุณอันนี้คือโจทย์ในเรื่องนี้ค่ะมันก็เหมือนได้รีเฟรชอะไรใหม่ๆเอาความรู้ที่เราเรียนสายการแสดงโดยตรงด้วยค่ะก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ด้วย บูมมิ่งเหรอครับในเรื่องจริงๆบูมมิ่งเป็นคนเงียบๆแบบไม่ค่อยสูงสิงกับใครเท่าไหร่แต่เราก็แบบมีคนสนิทก็คือพี่น้องแบมแล้วก็พี่เบิร์นนะผมว่ามันมีความคล้ายกับตัวผมในชีวิตจริงแต่บางเรื่องก็อาจจะไม่เหมือนถ้าเหมือนก็น่าจะเป็นแบบว่าผมเป็นคนชอบสังเกตซะมากกว่าสังเกตว่าคนรอบข้างมันทำอะไรกันหรือว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างรอบตัวเราแต่เราก็จะไม่ค่อยพูดนะเราก็เก็บแล้วก็คิดอย่างเดียวถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็ค่อยโอเคหยิบมาใช้อะไรบ้างได้แต่ถ้าไม่เหมือนผมว่าตัวละครมันเงียบไปหน่อยถ้าชีวิตจริงผมเป็นคนล่าเริงพูดมาก จริงเหรอ ไม่แต่อยู่กับพี่ๆผมไม่ค่อยพูด พูดได้ดิพูดได้ ก็คือถ้าเทียบกับบูมแล้วน้องไม่ถือว่าพูดผ่าน ผมว่ามันนานในเรื่องของการเข้าใจความรู้สึกปมมันละกัน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมว่ามันเจอยากครับโดนแบบเรารู้มาว่าแม่เราโดนข่มขืนมันหาล่องไม่เจอว่ามันต้องรู้สึกยังไงแต่ว่าเล่นไปสักพักมันก็แบบพอเราได้ไปดูมอนิเตอร์อะไรนะมันก็เห็นว่าโอ้โหฉากมันรับไม่ค่อยได้แล้วก็เลยมันรู้สึกอย่างนี้เราก็พยายามนำมันมาประยุกต์ใช้ก็ถือว่ายาก ค่อนข้างไกลตัวมากๆค่ะแบมค่ะแบมก็จะเป็นน้องของ
ไบเบิลแล้วก็เป็นลูกสาวคนเล็กอะไรเงี้ยค่ะน้องคนเล็กค่ะน้องคนเล็กก็ถูกเลี้ยงดูมาแบบหนูว่าแบมค่อนข้างถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีนะคะเขารู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรเงี้ยค่อนข้างยากมากๆหนูเลยต้องเข้าหาแบบคุณครูเลยค่ะเพราะหนูแบบไม่เคยเจอไม่เคยมีภาวะอย่างนี้เลย ไม่เคยเจอเหตุการณ์รุนแรงในชีวิตจริงเลยค่ะใช่แล้วหนูไม่เข้าใจไม่รู้จะเล่นออกมายังไงด้วยค่ะตอนอ่านบทก็กังวลมาก ตอนนั้นก็รีบไปปรึกษานี่ได้ปะปรึกษาแพทย์อะใช่ไหม ใช่มีได้คุยกับคุณหมอที่เขาดูแบบอาการ PTSD ด้วยค่ะ แล้วก็คุณครูที่แบบเคยทำคือหนูแบบหาทางแบบสุดๆค่อนข้างไกลอะค่ะแบบค่อนข้างไกลตัวแต่ว่าหนูแบบอยากทำออกมาให้ดีก็เลยแบบต้องศึกษาเยอะนิดนึงค่ะหนูรู้สึกว่ามันต้องใช้ energy เยอะนิดนึงค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบไม่ energy ไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นแล้วเวลาเล่นมันต้องแบบมันต้องเหมือนแพนิคหรืออะไรมันต้องหายใจหรือนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ทำเต็มที่ค่ะ เก่งมากนะ ผมไดมอนด์นะครับรับบทเป็นไบเบิลครับก็ตัวละครนี้นะครับก็เป็นพี่ชายของแบมแบมนะครับแล้วก็บูมมิ่งนะครับก็อยู่ในบ้านคนรวยนะครับไบเบิลเนี่ยจริงๆเป็นเด็กที่เกิดมาแล้วมีทุกอย่างพวกนี้เนี่ยมีทุกอย่างมีอยากได้อะไรก็ได้แค่รู้สึกว่าตัวเองเหมือนอยู่แบบบนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเวลามีปัญหาอะไรก็คือใช้เงินแก้ปัญหาหมดเลยแล้วเวลาอยู่ในโรงเรียนอย่างเงี้ยคือตัวเราเองอ่ะก็เป็นคนที่เห็นใจคนอื่นเพราะว่าเราถูกเลี้ยงมาโดยแม่ของบูมมิ่งแล้วเป็นเด็กที่จะต้องแบบมาเจอปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายมากๆอย่างเช่นแบบครอบครัวอย่างเงี้ยแบบคนที่เรารักมันโดนข่มขืนโดยพ่อของตัวเองแล้วแบบโอ้มันเป็นอะไรที่แบบช็อกอะคือผมไม่เคยเจอในชีวิตแต่ว่าผมจะต้องแบบจินตนาการว่าถ้าแบบมันเกิดขึ้นในครอบครัวเราจะรู้สึกยังไงแล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาเราเล่นตัวละครนี้ทีไรอะมันจะเกิดความเครียดไมเกรนเนี่ยจะขึ้นตลอด พูดจริงนะแบบขึ้นตลอดอะคือผมอะจากคนที่ก็ต้องยอมรับว่าผมเป็นคนที่สิวไม่ค่อยเยอะ แต่เล่นเรื่องเนี้ยคือผมอาจจะเป็นคนที่มีสิวในตอนอยู่ในสภาวะความเครียดเยอะๆมันเหมือนมันมีฮอร์โมนเพิ่มมากขึ้นแล้วมันทำให้หน้าเราเป็นสิวใช่ซึ่งตัวละครตัวนี้ผมว่ามันเป็นตัวละครที่ยากแล้วก็ชาเลนจ์มากๆสำหรับผม เป็นนาวาครับผมซึ่งเขาคนนี้เรียกได้ว่าเป็นเด็กไทยแดงครับซึ่งเราก็อยู่ร่วมกันกับนี่เลยครับเจนเน่เพิร์ดแล้วก็กันทีครับผมใช่ครับซึ่งผมที่ผมตีความคือนาวาเนี่ยมันเป็นคนที่อยู่ในชุมชนมาตั้งแต่เกิดแล้วมันก็จะข้องเกี่ยวกับแบบสังคมแบบยาเสพติดนิดหน่อยไม่นิดนะครับ ไม่มีอะไร ข้องเกี่ยวกับ ทางเสพ ยาเสพติดใช่ครับซึ่งเหมือนที่บ้านเนี่ยเหมือนเขาอยู่กับแม่เขาใช่แล้วทีนี้เหมือนแม่เขาก็ไม่ค่อยแบบสนใจอะไรขนาดนั้นเหมือนนาวาจะได้ความอยากที่จะดังอยากที่จะมีโปรไฟล์ที่ดีอยู่ตลอดเวลาซึ่งเขาน่าจะได้จากแม่เพราะว่าแม่ก็เป็นเหมือนกันเพราะแม่เขาเป็นคนแบบคอยแบบไลฟ์สดขอของขวัญใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนตัวละครตัวนี้มันจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความดีดนิดนึงมะดีดปะ เราบูมไม่ดีด ไม่แต่บูมอาจจะเป็นคนอินโทรเวิร์ต โอ้โหบูม หนูขอโทษที่เมื่อกี้มีไอ ใช้ เดีย ผิดหรือเปล่าผมไม่ยินดู คือบูมก็จะเป็นคนที่มีมุมที่อินโทรเวิร์ต กันทีก็ ไงครับ เป็นเพื่อนๆเนาะก็มีเจเน่ครับแล้วก็มีดาวาดาวาแล้วก็มีเพิร์ชใช่ไหมครับแล้วก็คืออยู่ในซอยที่เหมือนที่เพื่อนๆเล่าอยู่ในซอยมาตลอดเขามีคุณแม่ซึ่งเป็นคนพิการทางการได้ยินครับก็เลยจะต้องเรียนรู้การใช้ภาษามือมาตั้งแต่เด็กแล้วก็กันทีเป็นเด็กตั้งใจเรียนครับเด็กดีอ่ะเพราะว่าเป็นแบบเด็กดีในอุดมคติระดับหนึ่งผมเข้าใจกันทีระดับหนึ่งนะครับในถึงว่าสถานการณ์ชีวิตอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าในบางเรื่องที่สถานการณ์บังคับเนี่ยครับก็เข้าใจสิ่งที่เขาเลือกระดับหนึ่งว่าแบบความรู้สึกในการทำสิ่งที่ไม่ได้อยากทำมันเป็นยังไง ถ้าเป็นอยู่มากนะครับผมแล้วผมเป็นทอยครับทอยก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าฉีกทุกกฎฮะฉีกทุกกฎเลย ก็คือสร้างกฎขึ้นมาเอง เป็นคนสร้างกฎขึ้นมาเองเลยครับเป็นคนที่ไม่เข้าเรียนแต่ว่าได้เอผมรู้สึกว่ายิ่งเป็นตัวทอยด้วยอ่ะผมเป็นคนนิ่งๆใช่ไหม energy ก็ไม่ได้เยอะมากก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยอะไรเท่าไหร่แต่ว่าทอยเป็นตัวที่แบบสุดอะพี่สุดในทุกด้านเลยทั้งในอารมณ์ความโกรธความอาละวาดของมันทำให้ผมต้องผลัก energy ตรงนี้ออกมายากครับไกลตัวด้วยทอย เป็นตัวละครที่ต้องโมโหอยู่ตลอดเวลา ใช่ aggressive ถ้าทุกคนเห็นนะเส้นเลือดผมจะขึ้นตรงนี้ทุกซีนเลยเหนื่อยแต่ว่าสนุกมากแล้วก็รู้สึก
สึกดีที่ได้เขาเรียกว่าเหมือนผลักความรู้สึกอิโมชันของผมอะผลักไปในให้มันสุดได้มากขึ้นกว่าที่ทัศน์จะทำมากๆ ซีนใหญ่ตลอดไม่เคยมีซีนเล็กเลย ใหญ่แล้วใหญ่อีก ซีนที่ตัวละครน้อยหรืออะไรก็ตามแต่ก็ยังเครียด หนัก ก็ อะ ยัง ไร หนั เงี้ ก ย ถึงไม่ต้องพูดก็คือเครียดค่ะ ขนาดทายอินสระผมยังเครียดเลย ไม่ต้องพูดแค่หน้าก็ต้องเครียดอะไรอย่าง เอ เงี้ย อ เรื่องมันเครียด ใช่มันต้องโหยอะไรตลอดทั้งเรื่องครับพี่ เรื่องมันเข้มข้นเรื่องมัน ใช่ เข้มข้น เข้มข้นมาก อาจจะบอกยากว่าใครหนักสุดเขาก็หนักกันทุ ห ก นัก ค กัน น ทุกคนจริง ถามรุ่นเล็กสุดอย่างคนนี้ดีกว่า น้องคนเล็ก ก็เป็นเกียรติครับเพราะว่าเราก็เคยดูเขาในทีวีครับพี่ชาคิดแต่ คือตอนแรกพอรู้ว่าเป็นพี่ชาคิดผมก็แอบเก่งเพราะว่าโอ้โหเขาก็เป็นดารารุ่นใหญ่เขามีผลงานเยอะครับแล้วก็พอไปเล่นจริงๆด้วยความที่ว่าโอเคเราอาจจะไม่ชอบพ่อมันก็เลยง่ายหน่อยเพราะว่าเกลียดคนเนี่ยง่ายกว่ารักคน มั้งสำหรับผมผมเกลียดคนเนี่ยง่ายกว่าก็เลย ก็สนุกดีครับเนี่ยพี่ชายเขาก็ส่งอารมณ์ก็เกือบไปกันครับพี่ชายที่จะชอบส่งพลังแบบความร้อนออกมาเวลาเขาพูดเขาจะแบบเข้มๆหน่อยอะไรอย่างนี้แล้วเราก็เลยคนลุก คือถ้าเราอยู่ในซีนแล้วเราเห็นเขาแบบฟาดกันอะถ้าในมุมคนดูเราโหมันขนาดนี้เลย แต่ตอนนั้นเราแบบเป็นตัวละครอะเราแบบ อยากนั่งดูตอนแรกนะ แต่มันอร่อยนะ ไม่ใช่ ๆมันไม่ได้เกี่ยวกับอร่อย ไม่เหรอ ไม่ ก็ ใช่ แบบ อ่ะ ฟาดฟันเขาฟาดฟันใช่ไหม อ๋อโอเคโอเค ไม่แต่นาวามันก็ตัวละครมันก็ไปกิ ตั น วละ อะ ค ไร รมันสนุ เป็ ก น ส ผู้ นา ฟัง น ไป ไง ด้วย เป็นคนเดียวที่แบบ อยู่แล้ว ได้ เอาตัวรอดแล้วก็ยิง ไม่อันนั้นบูมเลย วันนั้นหลายเทคนาวะ หิวมัน อิ่มเลยอย่างผมก็ได้ครับผมก็ปะทะกับพี่ชาคริสบอยพี่ชาคริสมีพี่ชาคริสแล้วก็มีพี่แอฟใช่ครับโอ้โหทั้งสองคนนี้คือแบบว่าเวลามองหน้าผมเป็นอะไรที่แบบโอ้ my god นี่คือเราจะต้องแบบเล่นกับรุ่นใหญ่ที่เขามากประสบการณ์ แล้วก็เขาเรียกไงดีเราก็ respect ในผลงานของเขามากๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่าเวลาเขารับส่งมากับเราอ่ะเวลาเขาส่ง energy มาให้เราอ่ะมันทำให้เราได้รับแล้วเราก็ส่งกลับไปแบบเหมือนเป็นกระจกสะท้อนเขาอย่างเงี้ยครับก็โอเคดีมากๆครับ ผมก็ปะทะกับเรียกว่าทุกคนเลยก็ได้ครับพลอยทั้งพี่อ้อมพี่แอฟแล้วก็พี่ชาคิดแล้วก็พี่กบด้วยครับผมก็ในภาพของพี่กบก็เขาเป็นพ่อผมนะรู้สึกผมว่าแอบยากนิดนึงที่ผมต้องไม่ชอบเขาแล้วก็รักเขามากๆในคนเดียวกันอย่างเงี้ยรู้สึกว่าค่อนข้างยากที่จะโชว์ออกมา แต่ว่ามันก็จะมีซีนที่ผมสามารถโชว์ออกมาได้ ก็รอทุกคนติดตามดูครับส่วนคม ไม่อยากดูอ่ะ พี่อ้อมอ่ะมันจะมีซีนที่ผมต้องปัดขวดน้ำจากมือเขากลัวโดนมือเขามากเลยอ่ะกลัวเขาเจ็บอ่ะแล้วมันก็โดนจริงๆด้วยแต่ว่าก็โชคดีที่เขาว่าไม่เป็นไรการแสดงแต่ว่าก็เป็นเกียรติมากเลยครับปกติเห็นอยู่ในทีวีอย่างเดียวแล้วก็ทุกคนก็สอนผมหลายๆเรื่องมากๆเลยที่ครับผมอาจจะไม่ได้ปะทะขนาดนั้น แต่ว่าอาจจะโดนเรื่องสายตาใส่ก็แอบกลัวบ้างอะไรบ้างครับพี่เขาสายตาดุดันชิบผม พี่แอฟผมเนี่ยเป็นคนที่แบบ ออร่าจะ เป็นคนที่สายตาแล้วแบบเราเวลาเรามองเวลาเราเล่นนะครับเราจะมองตาใช่ไหมแต่พี่แอฟเป็นแบบส่งสายตามาแบบอินเนอร์เขาแบบ มันมีอะไรข้างในเยอะมากๆอ่ะมันเลยทำให้เราแบบนี่แหละใช่ แล้วพี่แอฟก็เปลี่ยนบทบาทมากในเรื่องนี้เขาแบ ใช่ บร้ายมากปกติเราจะไม่ค่อยชินกับพี่แอฟเล่นลายใช่ไหมคะเรื่องนี้แม่แบบจัดเต็มเนาะแบบคนละคนเลยค่ะ พอเป็นตัวละครปุ๊บเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เวลาปกติข้างนอกพี่แอฟก็จะแบบเรียบร้อยแล้วเวลานั่งก็จะแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่แบบแต่หลายก็ยังนั่งหลังตรงอยู่ค่ะ วันนี้ก็แบบสุดยอดมากค่ะก็แบบดีมากค่ะพี่แอฟส่งมากๆอย่างที่ม่อนบอกคือแบบว่าเหมือนเราบางทีเราแบบไม่ได้คิดว่าเราจะเล่นอะไรในซีนขนาดนั้นนะคะแต่แค่เรารับแอคจากแบบผู้ใหญ่อะค่ะรุ่นใหญ่มาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบบอกหนูแบบอยากให้แบบเล่นตรงไหนอยากให้พูดตรงไหนก็แบบพูดได้นะแบบว่าบอกได้นะว่าอยากให้ช่วยตรงไหนไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเขาจะแบบเซียนมากๆแล้วก็แบบจับตรงนี้ระวังโดนนาฬิกานะอะไรเงี้ยค่ะแบบคือแบบดีใจและเป็นเกียรติมากๆค่ะเพราะว่าปกติก็จะเห็นเป็นฝ่ายดูในจอแต่ว่าครั้งนี้ได้มาแบบอยู่ร่วมเฟรมเดียวกันแล้วอะไรเงี้ยก็แบบดีใจค่ะ มันมีฉากหนึ่งที่ผมอยากพูดมากจะมีฉากที่ผมอาจจะต้องห้ามพี่แอฟ
ใช่ครับแบบเป็นฉากที่แบบว่าเขาแบบปะทะกันแล้วผมจะต้องห้ามแม่แบบบางทีมันก็ต้องมีแบบฉากแอคชั่นบ้างแบบเวลาเราต้องผลักแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็กลัวแม่เจ็บมากๆเราก็อยากพยายามที่จะเซฟพาร์ทเนอร์เราให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับหรือแบบบางทีมันจะมีฉากที่เขาจะต้องปะทะกับพี่อ้อมใช่ครับแล้วแบบเราจะต้องจับเขาคือเราอะเซฟแล้วนะคือเราพยายามที่จะไม่จับเขาแน่นมากแต่แบบด้วยความที่แรงมันจะเข้าไปอ่ะผมก็แบบว่าไปขอโทษพี่แอมเหมือนกันนะว่าแบบว่าเฮ้ยเมื่อวานผมจับแรงไปไหมหรือว่าแบบเวลาผมแบบเล่นแอคชั่นอ่ะแบบให้ผมแบบทำยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเลยมันเป็นแบบมันเป็นการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พี่แอฟจะบอกเสมอว่าแบบเล่นมาได้เลยทำมาได้เลยอย่างเงี้ย ใช่ แบบตลอดเลยค่ะ ถ้าเป็นพี่แอฟเนี่ยผมรู้สึกว่าคือภาพสวยนะครับพี่เขาสวยที่เขาดูแบบสง่าอย่างเงี้ยแต่ว่าพอในบริบทที่เล่นกับผมเนี่ยเขาจะมีความแบบกดขี่ที่คมอยู่ในสายตาเวลามองขึ้นมาอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แอฟเนี่ยเหมือนแบบเคลื่อนไหวช้าแต่มันมีความแบบเหมือนเสือเราจะคุบอะไรตลอดเวลาใช่ไหม มีความนางพญา ใช่นางพญาที่แบบสง่าอะไรอย่างเงี้ยสีตราใช่ส่วนพี่อ้อมเนี่ยก็แล้วเขาจริงพี่อ้อมบ่อยกว่าแล้วเขาก็จะเหมือนสอนเรื่อยๆอะครับสอนว่าแบบตรงนี้ถ้าอยากให้มันไปได้อีกลองเทคหน้าลองอย่างนี้ดูไหมลองอย่างนี้ดูซิแบบหยิบยื่นสิ่งที่เขารู้แล้วมาสอนเราบ้างว่าเราอาจจะทำยังไงได้บ้างให้ซีนมันไปได้ไกลกว่าครับ จะได้เห็นถึงความจริงในสังคมอะค่ะว่าโอเคในสังคมเรามันมีความเหลื่อมล้ำอยู่ในหลาย ๆ รูปแบบค่ะไม่ว่าจะทั้งระบบการศึกษาสถานะทางการเงินหรือว่าเรื่องเพศอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เห็นความจริงของสังคมโดยที่เล่าผ่านชีวิตในโรงเรียนค่ะก็คือสยามกาญจนาซึ่งก็นอกจากจะเรื่องเห็นถึงความเหลื่อมล้ำแล้วอะมันยังได้เห็นถึงครอบครัวถึงวิธีการเลี้ยงลูกของพ่อแม่แต่ละคนที่เลี้ยงลูกออกมาไม่เหมือนกันซึ่งวิธีการเลี้ยงลูกของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันก็ส่งผลให้เด็กเติบโตมาที่แบบมีพฤติกรรมหรือว่าลักษณะนิสัยที่ต่างกันค่ะ นอกจากเรื่องแบบปัญหาชนชั้นปัญหาครอบครัวเรื่องเพศเรื่องอะไรที่เราจะได้รับอะเรารู้สึกว่าคนดูทุกคนจะได้ร่วมกันตั้งคำถามแล้วกันว่าปัญหาทั้งหมดเนี้ยมันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่แบบมันก็เป็นหน้าที่ของคนในสังคมที่จะต้องมาคิดร่วมกันเพราะว่าอย่างการศึกษาอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบมันเป็นหนทางไปสู่อนาคตอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ด้วยความที่เหมือนการศึกษามันเป็นพื้นฐานของทุกอย่างอะค่ะแต่ว่าเรื่องอะไรพื้นฐานของทุกอย่างแต่ว่ามันก็กลับมีความไม่เท่าเทียมเหมือนกันเด็กมันก็เห็นได้จากเด็กที่โอเคที่บ้านมีเงินที่แบบสามารถส่งเสียไปดูไปเรียนต่างประเทศได้เรียนโรงเรียนดีๆเทียบกับเด็กทุนอะไรเงี้ยที่แบบกว่าจะได้โอกาสนี้เข้ามาอะไรเงี้ยมันก็ยากเหมือนกันทั้งที่การศึกษามันเป็นแบบพื้นฐานสำคัญของแบบสำหรับเด็กอะไรเงี้ยค่ะไม่กังวลนะเพราะว่าสิ่งที่เราทำเพื่อให้เกิดการถกเถียงในสังคมค่ะมันเป็นหน้าที่ของแบบของละครอยู่แล้วเลยกังวลเหรอคะไม่เพราะว่าละครก็คือจะเป็นเหมือนเรียกว่าไงเป็นเหมือนเครื่องมือที่ทำให้เหมือนคนดูได้ตระหนักถึงอะไรบางอย่างค่ะก็หวังว่าละครเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งหนทางละกันที่ทำให้คนดูได้ตระหนักรู้ได้เห็นถึงความจริงในสังคมก็ขอฝากเรื่องศักดินาวิทยาด้วยนะครับสามารถดูได้ทุกวันพุธและพฤหัส 20:30 ทางช่องวัน 31 และออนไลน์ผ่านแอปวันดีครับ ค่ะฝากติดตามพวกเราทุกคน ฝากติดตามด้วยนะครับ